สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องเมกินจุนะครับมื้อนี้เฮาสิมากินยำทะเลอีสานนะครับผมลืมถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับนี่ครับน้ำจิ้มนะครับยำน้ำจิ้มถั่วพูครับถั่วพูกับถั่วดินครับถั่วลิสงครับนะครับโอ้กล้องเครื่องมือทำมาเอาต่อเลยครับมานะครับผมแกะปูนะครับลงใส่กับนี่เลยโอ้นะดอกปูครับสุดยอดเลยขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับผมกับหัวจะเฮ็ดครับกับไอ้คนไอ้โคกหน่อยก็น้องมาใส่ก่อนครับนะครับขั้นพอก่อนกินนะครับโอ้โหจำแบบนี้ครับนี่ซึ่งนะครับนี่ยำทะเลอีสานของแกครับถ้ามีเสียงเขาก็ขอโทษขออภัยนะครับว่าบ่มีไมค์ครับมีแต่โทรศัพท์นะครับเครื่องเดียวท้ายครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลิกโรงเรียนนะครับก็มีเสียงรถรับส่งหลายนะครับช่วงนี้มืดพอปะครับเดี๋ยวผมขอปั๊มมือก่อนนะผมขอคำเดียวครับใครในนี้เพื่อท่านผู้ชมครับครับพูผู้ใดที่เขามาเบิ่งไม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เนี่ยนะครับซอยๆกันแชร์เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเพื่อสิเฮ็ดต่อไปครับโอ้ปูครับเว้ยเนี่ยปูนี่แม่เพิ่มออกมาแล้วจ้ะนะครับไปสอนมาไม่ได้ไปสอนหรอกไปสูบน้ำใส่อ้อยครับหน้าเพิ่นปลูกไว้แม่ก็เลยไปเก็บแต่ว่าก็บ่มีป่าหรอกครับครับเป็นไงผักในลาวครับไงครับ
สุดยอดครับก็คอยกินน้ำกันนะครับสไตล์อีสานครับกินผู้เดียวก็จะกินมาเบิดครับอ๋อสั่งกับอะไรมาบ้างว่างเปลี่ยนซ่อนให้นะยักผมไทยก็เหนียวหน่อยเลยมันหนังเมืองเขาแบบกินมาเบิดหรอกก็ไม่กระทำจงข้างนอกกินน้ำว่าเป็นบางเงียนนะครับกระเรียนตัวน้อยครับดันมาถึงผมไปตลาดมาครับเมื่อวานไม่ได้ซื้อมาฮอน15 บาทให้เข็มได้หลายอยู่ครับฮอนกระดาษใช่ปะอธิบายไหมใช่ปะถูกไหมความจำเครื่องเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาคว้าจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับหันใครมักใครฮักจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ